นี่นะพี่ออกมาจะเป็นแบบนี้แหละแล้วก็ปลดสลักตรงนี้รอบเลยนะครับมันมีรอบเลยปลดให้หมดโอเคเดี๋ยวผมปลดแป๊บนึงนะนี่ผมก็แกะสลักล็อกเรียบร้อยออกเลยนะพี่มันก็จะดึงออกมาได้ตรงๆแบบนี้ถ้าแกะสลักล็อกออกมาเรียบร้อยนะครับก็จะมีน็อตอยู่ประมาณ2 4 6ตัว1 2 3 4แล้วฝั่งนี้นะครับ5 6ก็ไขน็อตออกมาให้หมดเลยนะพี่โอเคผมถอดน็อตออกหมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดึงมาตรงอ๋อมีสลักตรงนี้เห็นไหมพี่นี่แล้วก็ไหนอะนี่ดึงออกนะครับง้างมาอย่างนี้เลยนี่สุดมีตรงไหนอีกหรือเปล่าไม่มีแล้วก็ดึงออกมาตรงๆเลยนะครับก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะพี่แล้วที่มันเป็นสีนะครับผมใช้หลอดสีแบบนี้นี่มีให้เลือกหลายสีนะพี่แล้วก็ตัดให้มันเป็นชิ้นประมาณไหนดีวะตัวแบบหายไปไหนหมดผมไม่รู้นะพี่ว่าคนอื่นเขาทำกันยังไงแต่ผมทำอย่างนี้นะผมตัดหลอดให้เป็นสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้แล้วผมก็ใช้เทปใสอย่างนี้นะครับแล้วผมก็ติดไปตามตัวเลขข้างหลังนะพี่แต่ผมไม่รู้นะว่าตรงนี้มันถอดได้หรือเปล่าแต่ว่าผมง้างมันออกมาเพราะมันมีสลักล็อกมันไม่เปิดแน่นอนเพราะขอบนี้มันมีกาวเหมือนกันแต่ว่ากาวมันก็ค่อนข้างแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะพี่นี่เดี๋ยวผมแง้มให้ดูนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ของผมนี่งานยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะพี่ไม่เหมือนพี่คนนั้นที่เขาทำดูสวยกว่าของผมนะแต่ของผมนี่แบบไม่อยากทำแหละแต่ว่าแฟนเขาอยากได้ผมก็เลยจัดให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขางอนโอเคแต่ทีนี้ว่าผมมีงานแก้ผมถึงถอดมาดูเพราะว่าผมทำสีไฟเลี้ยวด้วยแล้วสีมันไม่เท่ากันแล้วทำไมเนี้ยจริงๆมันอยู่แค่0แต่ของผมลงมานี่เลยเวลาแบบผมเหยียบประมาณ20มันขึ้นแค่0ผมเหยียบ40มันขึ้น20อย่างเงี้ยผมก็เลยต้องมาปรับใหม่โอเคแค่นี้แหละพี่แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมที่ถอดออกมาขอบคุณนะครับ